ก็บอกอ้าว โอเคเอาด่านนี้แหละกูใส่หมวกลูกเสือนะเพราะว่าวันนี้กูเรียนลูกเสืออยู่กูกลัวที่สุดเลยด่านเนี้ยกลัวสุดเลยเหยียบไม่ได้เขาขยับมาตรงนี้ดีกว่าวะเอาตรงนี้ไม่ถนัดเท่าไหร่เลยอ้าวตรงนี้คือกูเล่นใหม่ไงก็เลยแบบต้องเก็บในหนังสือให้หมดทุกครบก่อนให้ครบก่อนหมดทุกอย่างประตูเปิดแล้วเก็บอ้ายโอ้ระฆังหรือเปล่านี่หรือไม่ใช่อ๋อเบลคือระฆังชี้มาแล้วเสียวโอ้ยขยับก็ได้นะเว้ยขยับแล้วอย่าเข้ามาแล้วเว้ยเข้ามากูฟาดเนื้อใส่ไปเร็วเก็บเนื้อไม่ใช่เกมกระตุกมาอีกแล้วโอ้ตั้งสติก่อนค่อยสตาร์ทไปโอเคไปแล้วรอดตายปุ๊บเนี่ยยังไม่ไปสักทีเลยมาไปโคตรช้าไอ้กูไม่ได้เล่น easy mode นะนี่ easy mode หรือเปล่าเนี่ยช้าผ่านมาแล้วใช่ไหมแล้วก็ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งเสียวระบบประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนพังหมดแล้วก็แปลได้โอ้เฮ้ยปิดเข้ามากูโยนน่ะอุ้ยมันผ่านกูเห็นอยู่มันผ่านหน้าประตูเลยนี่มันผ่านหน้าประตูเราอยู่เห็นกูไม่ใช่ตาไม่ดีไม่ใช่ว่ากูตาไม่ดีนะเว้ยไปเร็วๆนี่มันไม่ใช่ easy mode นี่น้องมันหมดเหมือนคนไปแล้วปิดไปเร็วๆเคยมันไปแล้วอยู่ชั้นไหนวะอยู่ชั้นบนโอเคลงน่าจะมีสักถุงหนึ่งใช่ไหมยังไม่มาเนาะมาหรือเปล่าเนี่ยเข้าห้องก่อนดีกว่าวะ
มันไม่ลงแป๊บนึงโอเคหนีเรียบร้อยแล้วเฮ้ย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 เอาเนื้อไปโอ้เกือบมาผิดทางว่ะมานี่ไปไหนอยู่ชั้นบนโอเครอมันมากูอายหมดแล้วเร็วมาเร็วเร็วเอาเนื้อไปไม่มีแล้วเนื้อขึ้นเลยขึ้นเลยเสียวเร็วแคทอยู่นะทางออกอยู่ชั้นล่างว่ะอยู่ไหนวะโอเคโอเคให้กูขึ้นไปเก็บเนื้อก่อนดีกว่าวะไปเติมเนื้อให้กับชีวิตก่อนเดี๋ยวกูแง้มตายโดนแง้มตายอ่ะมาละขึ้นนะมันขึ้นชั้น2เฮ้ยลงมานี่อ้าวไม่มาวะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนตัดคลิปเลยมันมาแล้วอ้าวเอาไป2 อันเลยเร็วจะผ่านแล้วจะผ่านแล้วจะผ่านแล้วโอเคโอ้10 นาทีเลยเหรอนานเกินแล้วโอ้เดี๋ยวกูออกก่อนดีกว่าถ้ามึง